สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ I'm having a bad day เมื่อเดือนก่อนผมไปงานแนมมาที่ LA อเมริกาที่ผมอยู่ตอนนี้ซึ่งย่อมาจาก National Association of Music Merchants งานนี้เป็นเหมือนงาน Trade Only หรือเป็นงานแบบแลกเปลี่ยนเทคโนโลยีหรืออะไรใหม่ๆระหว่างบริษัทที่ทำอุปกรณ์ทำเพลงอะไรอย่างนี้ทั้งหลายเพราะฉะนั้นงานนั้นมันเป็นงานที่ไม่ได้เปิดสำหรับคนทั่วไปเข้าไปนะครับเดี๋ยวผมค่อยบอกที่หลังว่าแล้วผมมาเข้าตัวเองเข้าไปที่นั่นได้ยังไงวันนี้ผมจะมาพาทุกคนทัวร์ว่างานนี้มีอะไรน่าสนใจบ้างแล้วก็อธิบายเทคโนโลยีใหม่ๆให้หลายๆคนฟังที่อาจจะไม่รู้เรื่องการทำเพลงเยอะขนาดนั้นจะได้เก็ตว่ามันมีอะไรน่าสนใจบ้างที่เขาโชว์ที่นั่นนอกจากนั้นผมก็จะบอกความคิดส่วนตัวจริงๆตอนที่ผมเห็นของพวกนั้นนะครับจะไม่มีฟิลเตอร์จะบอกความรู้สึกตรงๆเลยอะไรที่คิดว่าไร้สาระก็จะบอกตรงๆอะไรที่คิดว่าดีก็จะบอกตรงๆเพราะฉะนั้นอย่าโกรธกันนะครับถ้าผมไม่ชอบอะไรที่คุณชอบ เราไม่ได้จำเป็นต้องชอบทุกอย่างเหมือนกันแต่ว่าผมก็จะ honest นะครับไม่มีการโม้ทั้งนั้นความรู้สึกจริงๆ real only อย่างแรกเลยนะครับผมก็ต้องไปเอาบัตรเข้างานก่อนขอปิดข้อมูลสำคัญแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวแป๊บนึงนะโอเคในที่สุดนั่นแหละครับบัตรเข้างานแล้วขอมาแนะนำเพื่อน2คนที่ผมไปด้วยคนแรกนะครับเพื่อนสวีเดนของผมเองชื่อริคาร์ดนะครับเราทำงานด้วยกันแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทกันด้วยและอีกคนนึงนะครับชื่อโจเอลนะครับเป็นบอสของผมเองแล้วก็เป็นเพื่อนสนิทเหมือนกันนอกจากนั้นก็เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังนะครับหลายคนอาจจะเคยเห็นช่องนี้มาก่อนมาเริ่มกันเลยดีกว่าพอผมไปถึงนะครับเราไปที่ฮอลล์อันแรกเลยซึ่งเป็นฮอลล์ที่เอาตรงๆมีแต่กีตาร์เต็มไปหมดเลยตอนแรกผมก็ตกใจว่าฮะทั้งงานมีแค่นี้เหรอเป็นฮอลล์ใหญ่อันนึงเดินไปยังไงก็มีแต่กีตาร์เดินไปยังเดินไปตรงไหนเดินไปตรงไหนก็มีแต่กีตาร์ทั้งนั้นเลยผมมารู้ที่หลังนะครับว่าผมคิดผิดลองดูแผนที่กันได้นี่แผนที่ที่จริงมันมีฮอลล์เต็มไปหมดเลยแต่ตอนนั้นผมยังไม่รู้อีกอย่างคือคนอื่นที่อยู่ที่นั่นเขาก็บอกผมด้วยว่าที่จริงปีก่อนๆมันมีเยอะกว่านี้อีกอันนี้คือเล็กลงแล้วนะมีของให้ดูได้ทั้งวันเอาจริงๆแต่เราก็มาเริ่มจากฮอลล์นี้กันก่อนนะครับผมก็เดินดูไปเรื่อยกีตาร์เยอะมากๆเลยครับใครที่เป็นเนิร์ดกีตาร์ก็ลองอธิบายให้ผมฟังได้นะครับว่ามีอะไรที่มันสะดุดตาหรือเปล่าอะไรเฟี้ยวๆให้ทุกคนเห็นแต่ผมขอมาบอกความรู้สึกส่วนตัวของผมก่อนนะครับตอนที่ผมเห็นฮอลล์นี้ผมรู้สึกผิดหวังเบาๆนะทั้งฮอลล์สำหรับแค่กีตาร์เต็มหมดเลยมันอาจจะเยอะไปหน่อยนะเอาตามตรงเลยผมว่ากีตาร์ส่วนมากเสียงมันไม่ได้ต่างกันขนาดนั้น โดนด่า 100% คือไม่ได้จะสื่อว่ามันเหมือนกันหมดนะครับผมว่าเสียงมันต่างแต่ว่ามันไม่ได้มีเยอะพอที่ฮอลล์ใหญ่ๆทั้งอันจะโชว์แค่กีตาร์ได้เก็ตว่ามันเยอะไปแต่ในการทำเพลงจริงๆคนฟังมันไม่ได้ฟังออกผมก็เลยรู้สึกว่าถ้าผมแนะนำใครที่กำลังสนใจซื้อกีตาร์นะครับหรือกะจะทำเพลงโดยที่ใช้กีตาร์หาสักอันนึงที่เราชอบนะครับแล้วซื้อแค่นั้นในอนาคตเรารวยๆเราค่อยไปซื้ออันอื่นอย่าเข้าใจผิดนะครับผมก็รักกีตาร์เหมือนกันถ้าผมเลือกได้ถ้าผมรวยกว่านี้ผมก็คงอยากมีกีตาร์เป็น10อันเหมือนกันนอกจากนั้นความรู้สึกของผมคือผมรู้สึกว่าผมอยากเห็นกีตาร์ที่มันเป็นเทคโนโลยีใหม่ๆมากกว่านี้นะครับอย่างไอ้พวกกีตาร์ลาวาที่มันจะแบบสอนเราเล่นได้หรือมีเอฟเฟกต์ในตัวพวกของใหม่ๆอย่างนั้นอยากเห็นอย่างนั้นเยอะกว่าแต่ผมก็ต้องยอมรับว่าผมก็ไม่ได้ไปดูทุกบูธถ้าที่จริงมันมีอะไรเฟี้ยวๆที่ผมพลาดไปก็ขออภัยด้วยนะครับแต่สำหรับอันนี้ผมถ่ายมานะครับผมรู้สึกว่าอันนี้สะดุดตามากนะครับดูเหมือนจะเป็นลัทธิกีตาร์อะไรสักอย่างเฮ้ยกีตาร์ลอยได้ทั้งหมดที่ผมพูดไปผิดหมดแล้วนะครับผมอยากได้กีตาร์นี้นะครับมันลอยได้โคตรเฟี้ยวในที่สุดผมก็ได้ไปฮอลล์อันต่อไปนะครับที่มีเครื่องดนตรีแนวอื่นๆบ้างนะครับสิ่งแรกที่เจอเลยก็คือพวกเครื่องเป่าทั้งหลายนะครับสวยงามมากๆงามมากๆอยากได้ทุกอันเลยเสียดายเล่นไม่เป็นผม respect ทุกคนที่ เล่นพวกเครื่องดนตรีออร์เคสตราพวกนี้เป็นมากนะครับผมอยากเล่นเป็นมันเฟี้ยวมากๆโดยเฉพาะทรัมเป็ตนะครับสวยจริงๆนอกจากนั้นมันก็มีแบบดนตรีสดที่เขาเล่นเพื่อโชว์อุปกรณ์ใหม่ๆมันก็แง่แล้วนะครับงานแบบนี้มันก็ต้องมีเล่นดนตรีสดกันเต็มไปหมดบางทีเสียงก็เล่นตีกันไปหมดเลยนะอยู่ตรงไหนได้ยินเสียงเครื่องดนตรีหลายอันทับกันหมดบางทีก็เริ่มปวดหัวเหมือนกัน จริงโอเคถึงเวลาไปสู่สิ่งที่ผมเนิร์ดสุดๆคีย์บอร์ดทั้งหลายนะครับมีคนเฟี้ยวๆเล่นคีย์บอร์ดให้ฟังเต็มไปหมดเลยนะครับผมก็ได้แต่ฟังนะครับเขินเกินไปที่จะเข้าไปเล่นอย่างไอ้พวกนี้ก็คือพวกคีย์บอร์ดเสียงออร์แกนทั้งหลายอันนี้เป็นบูธของบริษัทชื่อ Viscount นะครับผมไม่เคยได้ยินเหมือนกันแต่ว่าก็ฟังดูดีผมชอบนอกจากนั้นมันก็มีคีย์บอร์ดอีกเต็มไปหมดเลยนะครับมีแต่คนเทพๆเล่นให้ฟังเทพจนผมไม่กล้าแตะเลยนะครับงานแบบนี้เอาจริงผมเขินมากเลยมีแต่คนโชว์เซียนโอเคนะครับช็อตนี้มันอาจจะดูเหมือนผมถ่ายอะไรว่าเห็นแต่เท้าคนแต่เหตุผลที่ผมถ่ายอันนี้มานะครับเพราะว่าขาของคนที่ทุกคนเห็นนะครับเป็นขาของยูทูบเบอร์ดนตรีโปรดของผมเลยนะครับชื่อว่าซันเจซีผมยังเกรงใจเกินไปที่จะถ่ายหน้าเขานะครับแต่ว่าตอนเย็นหลังจากงานตอนที่เราไปรวมตัวกับยูทูบเบอร์คนอื่นผมก็ได้ถ่ายรูปกับเขาในที่สุดนะครับสุดยอดเขาเป็นยูทูบเบอร์ที่คอยอัปเดตข่าวอุปกรณ์ทำเพลงของลดราคาใหม่ๆผมแนะนำว่าใครชอบทำเพลงให้ติดตามเขานะครับได้อัปเดตตลอดเลยว่าอะไรแจกฟรีบ้างอะไรเงี้ยไอตัวก้อนจิ๋วๆนี้นะครับมันคือแซมเปิลเลอร์จิ๋วเหมือนเราแบบสามารถใส่เสียงเข้าไปในก้อนนี้ได้เราจะได้แบบสามารถเอาดนตรีไปเล่นพกพาที่ไหนก็ได้นะครับส่วนตัวผมรู้สึกว่ามันก็เฟี้ยวดีแต่ว่าแอปโทรศัพท์ที่มันทำได้เยอะกว่านั้นหรือว่ามันใช้ง่ายกว่านั้นมันก็มีเต็มไปหมดแล้วเลยรู้สึกว่ามันอาจจะไม่ได้มาแทนของพวกนั้นได้ใครที่ไม่ได้อยากทำอะไรในโทรศัพท์ตลอดเวลามันก็เข้าใจได้นะครับพวกอุปกรณ์ทำเพลงจิ๋วๆมันก็น่ารักดีนะจริงๆอยากได้เหมือนกันแต่ถ้าใครอยากเห็นพวกแอปโทรศัพท์ที่ไว้เล่นดนตรีอะไรอยากเห็นผมสอนของพวกนั้นก็คอมเมนต์ไปด้านล่างได้อยากจะทำคลิปเกี่ยวกับโทรศัพท์บ้างแล้วคนขอมานานแล้วไม่ได้ทำสักที
มาสู่ของเฟี้ยวอันต่อไปกลองไฟฟ้าทั้งหลายโคตรฤทธิ์ทุกคนลองสังเกตอะไรบางอย่างนะครับสิ่งที่มันหลอนมากๆไม่โอเคเลยตรงโต๊ะข้างหน้ามันมีหูฟังให้ใครก็ได้สามารถเดินมาฟังสิ่งที่คนกำลังลองเล่นเล่นอยู่จะบ้าหรือเปล่าแล้วผมจะไปกล้าเล่นได้ยังไงถ้าผมเล่นอยู่แล้วจู่ๆมีคนเดินมาฟังสิ่งที่ผมเล่นไม่เล่นดิบ้าไม่มีทางเรามาสู่บูธขายของกันบ้างดีกว่านะครับบูธนี้บอกเลยกระเป๋าตังค์ผมสั่นสุดๆนะครับอย่างอินเทอร์เฟซตัวจิ๋วเนี่ยโอ้โหพกพาง่ายเชียวโอเคไม่เราจะไม่ซื้อโอเคผมรอดนะครับรอดจากบูธขายของอันแรกกฎของวันนี้คือเราจะไม่เสียตังค์เราจะมาดูของเฟี้ยวๆเฉยเราจะมาเจอคนเฉยเราจะไม่เสียตังค์ท่องเอาไว้พวกเรากำลังจะมีคอนเสิร์ตแล้วกับงาน Beer Bud Present Microwave EP Perfect Stranger No One Come to Know You คอนเสิร์ตเต็มรูปแบบของศิลปินจากค่าย Microwave นำทีมโดย I'm Having a Bad Day เฟรมธนาวุฒิ Chillax และ The Picnic 4 วงเลยนะเว้ยรวมไปถึงศิลปินค่ายเพื่อนบ้านของเรานั่นก็คือ Re Here Experience และ Mercury Goldfish บัตรขายแล้วนะครับที่เว็บ Ticket Melon ถ้าซื้อบัตรตอนนี้ราคา499เท่านั้นถ้าไปซื้อหน้างานนะครับมันจะราคา599และสำหรับใครที่ยังไม่พอใจจะชวนเพื่อนมาด้วยบอกเลย2ใบจัดไปที่ราคา900 บาทเท่านั้นหรือจะมา4คนเป็นแก๊งก็ราคา 1,600 ไปเลยแล้วเจอกันวันที่24 กรกฎาคมนี้นะครับที่ Lido Hall 2 3 โมงเย็นเป็นต้นไปถึงผมจะยังติดอยู่อเมริกาแล้วกลับไปที่คอนเสิร์ตนี้ไม่ทันนะครับแต่ว่าผมมีเซอร์ไพรส์ทุกคนแน่นอนถ้าใครสนใจกดลิงก์ที่แปะไว้ใต้คลิปได้เลยเจอกันถึงเวลาลงมาชั้นล่างนะครับผมก็ไม่รู้ทำไมผมเริ่มที่ชั้น2เหมือนกันนี่โชว์ช็อตลงบันไดเลื่อนเฟี้ยวๆขี้เกียจหาเพลงอีพิกมาใส่ตรงนี้นะครับทำด้วยปากก็ได้สิ่งแรกที่เราเห็นตอนเราลงมาชั้นล่างนะครับก็คือบูธคาสิโนมันอ่านยังไงวะนั่นแหละครับเป็นบูธใหญ่มากๆที่มีคีย์บอร์ดเต็มไปหมดเลยลองดูคนนี้ดิครับโอ้โหเล่นคีย์บอร์ดทั้งวันทั้งคืนผมเดินลงมากี่รอบไอคนนี้ก็ยังเล่นอยู่โคตรเก่งแต่ก่อนที่เราจะไปดูของเพิ่มนะครับมันถึงเวลาที่เราจะกินอาหารด้วยความที่อยู่อเมริกาผมก็อยากจะกินอาหารเฮลตี้นิดนึงก็เลยไปกินอาซาอิแต่ปรากฏว่าหวานสุดๆนะครับไม่น่าเฮลตี้เท่าไหร่อย่างน้อยมันก็มีน้ำเปล่าเรามาดื่มน้ำเปล่าด้วยกันดีกว่านะครับโอเคเรามาสู่บูธที่ผมรู้สึกว่าหน้าตาดีที่สุดก็คือบูธ Spitfire Audio ถ้าใครไม่รู้นะครับ Spitfire ก็เหมือนเป็น Apple สำหรับวงการ Orchestra Library นั่นแหละจะดูหรูหราเสมอไปนะครับดูบูธก็รู้ว่าเฟี้ยวขนาดไหนเราใครที่ไม่รู้ว่า Orchestra Library คืออะไรนะครับมันก็คือการที่เราเอาเครื่องดนตรี Orchestra ทั้งหลายมาอัดเสียงมาแซมเปิลไว้แล้วทำให้เราสามารถเอามาเล่นในคีย์บอร์ดได้ทุกคนคงไม่มีงบมากพอที่จะไปจ้าง Orchestra จริงๆมาเล่นเพลงให้เราบริษัทนี้ผมเสียตังค์ให้เขาไปเยอะมากๆวงการ Orchestra หลายคนอาจจะคิดว่าบริษัทนี้มันไม่ได้ดีขนาดนั้นแต่ว่า Spitfire อยู่ในใจผมเสมอส่วนเงินของผมอยู่กับเขาเสมอเหมือนกัน แต่ส่วนตัวบูธของ Spitfire เองนะครับก็ไม่ได้มีอะไรพิเศษก็มีให้เราไปลองเล่นไลบรารีของเขาต่างๆได้ก็น่าเสียดายนิดนึงนึกว่าเขาจะมีอะไรใหม่ๆมาโชว์แต่ตอนที่ผมอยู่ก็ไม่ค่อยมีอะไรถึงเวลามาสู่ไมโครโฟนแพงๆกันแล้วนะครับดูโลโก้ตรงนั้นได้นะครับ AKG หนึ่งในแบรนด์ไมโครโฟนแพงๆดีๆอันนึงลองดูนี้นะครับสวยมากโอ้โหแป๊บๆขอถ่ายอีกรอบแบบหลังเบลอในอย่างเฟี้ยวอย่างที่เท่คือไมค์พวกนี้เราสามารถใส่หูฟังแล้วก็ลองร้องสดเพื่อจะทดสอบเสียงได้เหมือนกันนะครับก็เฟี้ยวดีเราจะได้ลองของจริงๆเราจะได้รู้ว่าเสียงมันเป็นยังไงพูดถึงไมค์แพงๆเรามาสู่หนึ่งในบริษัทที่ผมว่าแปลกแต่ก็เท่มากๆเหมือนกันครับนี่เป็นบริษัทไมโครโฟนของรัสเซียใช่ครับของรัสเซียครับชื่อว่า Soyuz แต่ว่าผมไม่ได้ถ่ายบูธนี้เพราะว่าผมเดินเข้าไปผู้คนที่เขายืนอยู่ก็เดินมาคุยกับผมทันทีก็เลยเขินเกินไม่กล้าถ่ายต่อแต่เดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังนิดนึงเพราะมันก็เท่ดีนะก่อนที่จะดูความเท่เรามาเช็คราคากันก่อนบูธนี้ผมก็ได้ลองไมค์ต่างๆของเขาเอาตรงๆเสียงมันแปลกนะมันมีความอุ่นแปลกๆว่ามันก็เท่ดีนะถ้าใครต้องการไมค์ยูนิคก็ลองของบริษัทนี้ได้แต่ว่าราคาไม่ไหวจริงๆแต่ข้อดีคือถ้าเราชอบเสียงของไมค์ของเขาแทนที่เราจะต้องซื้อไมค์เขาเราซื้อไอตัวก้อนอันนี้ก็ได้ซึ่งถ้าเราเอาไมค์ของเราเองมาต่อผ่านก้อนเนี้ยเราก็จะได้คาแรคเตอร์ของเสียงไมค์เขาฉลาดมากผมเกือบจะเสียตังค์แล้วโชคดีนะครับที่งานนี้เป็นงานเทรดสำหรับคนในวงการอย่างที่ผมบอกไปเพราะฉะนั้นของส่วนมากในบูธมันไม่ได้มีขายตรงนั้นเลยไม่งั้นกระเป๋าตังค์สั่นอีกแล้วไม่ซื้อถึงเวลามาสู่บูธบริษัทโปรดของทุกคนนะครับ Antares เจ้าของปลั๊กอิน Auto Tune นั่นเองที่ผมถ่ายมานี่คือเขากำลังโชว์ปลั๊กอินใหม่นะครับเป็นปลั๊กอิน EQ ซึ่งมันมาเพิ่มกับถ้าเราจ่ายรายเดือนเอาจริงตามตรงเลยถ้าใครเป็นคนที่แบบอยากเป็นนักร้องจริงจังอะไรเงี้ยจ่ายรายเดือนของ Antares ก็คุ้มมากนะเพราะว่าปลั๊กอินที่มันเกี่ยวกับร้องเพลงที่ไม่ใช่แค่ Auto Tune เนี่ยเต็มไปหมดเลยถ้าเราเลิกร้องเพลงเมื่อไหร่เราก็แค่ยกเลิกจ่ายไปเลยง่ายดีแต่เรามาพูดถึงคนนี้กันดีกว่าคนนี้เขากำลังโชว์ EQ ที่ผมบอกใช่ไหมแต่ว่าประเด็นคือเขาดูเบื่อที่สุดในโลกเลยไม่เข้าใจว่า Antares เขาหาคนที่เบื่อในสินค้าของตัวเองมาพูดอย่างนี้ได้ยังไงเดี๋ยวผมลองขายของแทนเขาให้มันน่าตื่นเต้นกว่านี้ให้ดูดีกว่า EQ อันใหม่ของ Antares เหมาะสำหรับคนร้องเพลงทั้งหลายนะครับเพราะว่า EQ ตัวนี้สามารถเปลี่ยนตามโน้ตที่เราร้องเพลงได้มันจะจับได้ว่าเรากำลังร้องไปโน้ตนี้แล้วสมมติถ้าเราปรับ EQ เพิ่มตรงนู้นลดตรงนี้มันก็จะขยับตามโน้ตที่เราร้องได้เพื่อให้มิกซ์ของเสียงร้องเรามันคลีนที่สุดตามที่เราร้องเลยนะครับสุดยอดผมไม่รู้เหมือนกันว่าผมขายของให้เขาฟรีๆทำไมแต่ผมเอาจริงๆผมก็ชอบของที่เขามีนะครับจะดีกว่านี้มากนะครับจะ Auto Tune ไม่คอย crash โปรแกรมทำเพลงผมตลอดเวลา
นี่น่าจะเป็นสิ่งที่ผมประทับใจที่สุดในงานนี้นะครับลองดูคนนี้เล่นคุณคิดใช่ไหมว่านี่คือคีย์บอร์ดที่เล่นกีตาร์ได้เปล่านะครับบูธเนี้ยเขาแค่ขายปลั๊กอินกีตาร์เฉยๆเหตุผลที่มันเท่เพราะคนนี้เขาเอาคีย์บอร์ดใบ้ที่มันเป็นสะพายเหมือนกีตาร์ได้มาเล่นให้ดูมันเลยเท่เฉยๆนะครับเขาเล่นคีย์บอร์ดใบ้เก่งตัวปลั๊กอินกีตาร์เสียงมันก็ดีนะครับไม่ได้พิเศษอะไรขนาดนั้นเอาจริงมันแค่พิเศษเพราะคนนี้มันเล่นให้ดูแบบนี้นะมันเลยดูเฟี้ยวมากๆเลยแต่ความเท่นี้ก็มากพอให้หลายคนไปซื้อเห็นพอเขาเล่นเสร็จคนเดินไปขอโค้ดเพื่อซื้อของเขาเต็มไปหมดเลยเป็นการตลาดที่ดีจริงๆแล้วก็หนึ่งในคนที่เสียตังค์ให้กับไอ้ปลั๊กอินกีตาร์นี้ไปแล้วนะครับก็คือเพื่อนผมนั่นเองชื่อแดเนียลนะครับเป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังอีกคนหนึ่งดูเขาสิเล่นเปียโนโคตรเก่งห้องนี้มันอาจจะฟังยากนิดนึงนะครับเพราะมันเป็นห้องเล็กๆที่มีเปียโนแพงๆประมาณ 10-20 อันทุกคนเล่นเปียโนทับกันหมดเลยไม่รู้ทุกคนได้ยินเสียงตัวเองกันไปได้ไงส่วนเปียโนนี้นะครับถูกสร้างขึ้นในปี 1912 นะอยู่มาเป็น100 ปีแล้วนะครับยิ่งไม่กล้าแตะเข้าไปใหญ่นะครับในที่สุดแล้วเราไปชั้นสุดท้ายกันนะครับชั้น3ชั้นนี้ทั้งชั้นเลยเป็นของ Yamaha หมดเลยทุกคนรู้ไหมครับว่าเครื่องดนตรี 25% ของทั้งโลกเนี่ยเป็นของ Yamaha นั่นแหละน่าจะเข้าใจกันแล้วว่าทำไม Yamaha ถึงมีชั้นของตัวเองทั้งชั้นในงานนี้นอกจากนั้นแล้วเขายังทำมอไซค์อีกบ้าหรือเปล่าอันนี้นะครับเป็นชิ้นส่วนศิลปะอันสำคัญนะครับที่ถ้าใครติดตามงานนี้คงเคยเห็นเป็นเปียโนแนวตั้งที่เราไปนั่งเล่นได้นะครับซึ่งเอาจริงก็ถ้าไปลองเล่นดูคือมันปวดข้อมือมากๆนะครับแต่ว่าก็ดูสวยดีถ้าเราลองดูใกล้ๆเราก็จะเห็นนะครับว่าเอาจริงมันก็คือแค่เปียโนไฟฟ้าที่ไปปักเข้าไปในชิ้นศิลปะอันนี้เฉยไม่ได้เจ๋งอะไรขนาดนั้นแต่ว่ามันก็สวยมากๆนะครับเหมาะสำหรับโซเชียลมีเดียใครเป็นสายอินฟลูถ่ายรูปวันนี้ลงกันทุกคนต่อไปเราก็มาสู่ตัวฮอลหลักของ Yamaha นะครับฮอลนี้ทั้งอันก็จะมีเครื่องดนตรีของ Yamaha เต็มไปหมดเลยตั้งแต่เปียโนไปซินไปเครื่องออร์เคสตราทั้งหลายฮอลนี้เป็นฮอลที่วายดีที่สุดเลยน่าจะเพราะมันมืดๆหน่อยมีแสงม่วงๆบรรยากาศดีสุดๆไปเลยส่วนนี่คือซินโปรดเป็น DX7 อันมินินะครับถ้าใครไม่รู้จัก DX7 นะครับมันเป็นซินเธไซเซอร์ที่ดังมากๆทุกคนต้องเคยได้ยินมันมาก่อนแน่นอนใช่ครับอันนี้ก็คือเสียงของ DX7 นั่นเองส่วนอันนี้เป็นตัวมินิสำหรับใครที่ไม่มีตังค์ซื้อตัวเต็มนะครับผมก็เลยไปลองเล่นดูใส่หูฟังดูเสียงดีเหมือนของจริงมากๆแล้วนอกจากนั้นในฮอลนี้นะครับตรงกลางมันเป็นเหมือนเวทีเล่นสดนะครับที่จะมีพวกศิลปินเทพๆมาโชว์เซียนเปียโนโชว์เซียนนู่นนี่ตรงกลางเฟีลใช้ได้อยู่เล่นเก่งกันทุกคนเลยแต่ก็อย่างที่บอกไปงานนี้ทั้งงานก็คือเล่นเก่งกันทุกคนอยู่แล้วนะครับนักดนตรีตัวท็อปทั้งนั้นที่มาที่นี่พอออกมาจากฮอลนี้นะครับผมก็ได้เห็นสิ่งที่ผมเอาจริงชอบที่สุดในงานนี้แล้วซึ่งก็คือแก๊งมือกลองเต็มหมดเลยมันรวมตัวกันเป็นวงกลมตรงนี้นะครับคนตรงกลางก็คือเป็นคนที่จะคอยบอกว่าทุกคนต้องเล่นอะไรโคตรเฟี้ยวเลยจริงๆเพื่อนผมที่เคยมางานนี้แล้วเขาก็บอกว่าในปีก่อนๆเนี่ยที่จริงอ่ะการรวมตัวมือกลองเนี่ยมันเป็นสิ่งที่คนมันจู่ๆก็ทำขึ้นมาเองแต่พอมันเริ่มดังเจ้าของงานก็เลยเอาไอ้อีเวนต์อันเนี้ยมาจัดให้เป็นอีเวนต์ส่วนหนึ่งของงานจริงๆเลยได้มาครั้งหน้าก็อยากจะไปนั่งอยู่ตรงนั้นด้วยนะครับรอบนี้เขินไปหน่อยไม่ค่อยกล้าเล่นเลยเท่าไหร่โอเคนั่นคือฮอลทั้งหมดแล้วแต่ว่าผมขอมาพูดถึงบูธอันนึงที่เป็นบูธสำคัญมากๆนะครับเพราะบูธนี้เป็นบูธที่ให้บัตรมางานนี้ผมเองนะครับซึ่งก็คือบูธ Apogee เป็นบริษัทที่ทำพวกอุปกรณ์ทำเพลงอย่างเช่นพวกอินเทอร์เฟซทั้งหลายอันโปรดของผมก็คืออินเทอร์เฟซพกพาอันนี้เสียงดีแบบเสียงถือว่าแบบหนึ่งในตัวท็อปทุกคนขอบคุณ Apogee พร้อมกันที่ให้ตั๋วผมนะครับขอบคุณครับแล้วก็ขอบคุณเพื่อนผมนะครับโจนะครับที่เป็นเพื่อนกับ Apogee ผมก็เลยได้ตั๋วผ่านเขามาโอ้ยมันงงอ่ะนั่นแหละเอาเป็นว่าขอบคุณครับในที่สุดแล้วนะครับนี่ก็6 โมงเย็นส่วนฮอลทั้งหลายมันก็เริ่มปิดตัวลงเขาก็เริ่มไล่ทุกคนออกมาให้มาอยู่ข้างนอกซึ่งก็มีพวกเวทีคอนเสิร์ตมีอาหารให้กินอะไรแบบนี้ผมอยากจะมาสรุปให้ทุกคนฟังสั้นๆหลังจากที่อธิบายทุกอย่างที่ผมเห็นให้ทุกคนฟังไปแล้วดีใจจริงๆนะครับที่ได้มางานนี้ผมเห็นงานนี้ออนไลน์ทุกปีทุกคนพูดถึงตลอดว่ามีอะไรโชว์ใหม่ๆตลอดเวลาพอได้มาจริงๆมันก็เฟี้ยวอย่างที่คิดไว้เลยถือเป็นประสบการณ์ที่ดีสำหรับผมมากๆแล้วก็ดีใจที่ได้มาแชร์ทุกคนฟังแต่ในที่สุดแล้วผมรู้สึกว่าไฮไลท์ของผมมันไม่ใช่พวกเทคโนโลยีหรือพวกอะไรใหม่ๆหรอกแต่มันคือการได้เจอคนใหม่ๆมากกว่าได้คุยกับเจ้าของบริษัททำปลั๊กอินทำอุปกรณ์ทำเพลงทั้งหลายได้เหมือนแบบได้เจอคนที่อยู่เบื้องหลังของที่เราใช้ในการทำเพลงอ่ะมันก็เจ๋งนะอยากจะเชาเอาบริษัทหนึ่งที่ผมไม่ได้ถ่ายมาผมได้คุยกับเจ้าของบริษัท Sonibo นะครับเขาทำพวกปลั๊กอินมิกซ์เพลงพวก EQ compressor อะไรพวกนี้แต่เป็นแบบเวอร์ชันแบบ AI ช่วยปรับถือว่าเป็นหนึ่งในเทคโนโลยีที่ถือว่ามาแรงในวงการแบบมิกซ์เพลงมากนะการแบบใช้ AI ช่วยฟังเพลงเราอย่างเงี้ยเราจะได้ไม่ต้องแบบทำเองทุกอย่างรู้สึกว่าของพวกนี้ถือเป็นแบบการคืบหน้าในวงการจริงๆอ่ะแล้วพอเราได้คุยกับเจ้าของอะไรเงี้ยมันก็เลยรู้สึกว่าคนพวกนี้มันก็มีวิชั่นมันมีใจรักในการทำเพลงอยากสร้างสิ่งใหม่ๆให้เราทำรู้สึกดีใจเหมือนกันที่ได้คุยกับเขานอกจากนั้นผมก็ได้เจอพวกอินฟลูเอนเซอร์ยูทูบเบอร์ที่ผมคอยดูแล้วก็เป็นแรงบันดาลใจให้ผมทำคลิปของผมมาตลอดได้เจอไอดอลของผมในวงการยูทูบเบอร์ทำเพลงอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าดีใจมากๆเลยขออภัยที่ผมไม่ได้ถ่ายพวกฟุตเทจจากตอนที่ไปเจอพวกยูทูบเบอร์ตอนหลังๆนะครับเพราะว่าตอนนั้นก็คืออยากจะได้โอกาสคุยกับคนจริงๆไม่อยากจะมาโฟกัสกับการถ่ายคลิปเลยมาจบคลิปนี้กับสิ่งที่ผมกินตอนท้ายกันดีกว่าให้ถ่ายพิซซ่าถาดเล็ก4 ชิ้นเนี้ยราคาเท่าไหร่ถาดแค่นี้นะครับราคา30 เหรียญ What the fuck